ลึกลงไปใจกลางโลกมีกลไกสร้างสนามแม่เหล็กที่คอยเป็นเกราะปกป้องสิ่งมีชีวิตจากรังสีอวกาศมานับพันล้านปีโดยธรรมชาตินั้นขั้วแม่เหล็กโลกจะมีวัฏจักรการพลิกสลับด้านทุกๆ 2-3 แสนปีแต่นักวิทยาศาสตร์กลับพบความผิดปกติครั้งใหญ่เพราะนับตั้งแต่การสลับขั้วครั้งล่าสุดเมื่อเกือบ8แสนปีก่อนจนถึงตอนนี้ขั้วแม่เหล็กโลกก็ยังคงนิ่งสนิทและไม่ยอมพลิกกลับตามวัฏจักรที่ควรจะเป็นการไม่พลิกขั้วของสนามแม่เหล็กโลกอันยาวนานเช่นนี้กำลังบอกอะไรเรามาร่วมหาคำตอบไปกับอับดุลเททูบในคลิปนี้ครับว่านี่คือสัญญาณเตือนของการสลับขั้วครั้งใหญ่ที่จะรีเซ็ตโลกทั้งใบหรือเป็นเพียงแค่การหลับไหลตามธรรมชาติที่ไม่น่ากังวลสมองของเรามีน้ำหนักเพียงแค่ประมาณ 2% ของร่างกายแต่กลับใช้พลังงานมากถึง 20% ต่อวันแสดงให้เห็นว่าสมองคืออวัยวะที่ต้องทำงานหนักอยู่ตลอดเวลาการดูแลสมองจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม Clarity Omega 3 Norway Daily น้ำมันปลาบริสุทธิ์ระดับพรีเมียมที่คิดค้นสูตรและผลิตจากประเทศนอร์เวย์ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกคุณภาพเพื่อการดูแลสมองของคุณศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-story หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับลึกลงไปใต้ฝ่าเท้าของเราประมาณ 3,000 กิโลเมตรคือที่ตั้งของกลุ่มพลังงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของดาวเคราะห์ดวงนี้นั่นคือแก่นโลกชั้นนอกมหาสมุทรเหล็กและนิกเกิลหลอมเหลวที่กำลังเดือดพล่านและหมุนวนด้วยอุณหภูมิที่ร้อนระอุเทียบเท่ากับพื้นผิวของดวงอาทิตย์การเคลื่อนที่ของโลหะเหลวเหล่านี้เปรียบเสมือนสายพานที่นำกระแสไฟฟ้าและเมื่อมันถูกปั่นรวมกับการหมุนรอบตัวเองของโลกผ่านปรากฏการณ์คอริออลิสโลหะเหลวในแก่นโลกจะถูกเหวี่ยงให้หมุนวนเป็นเกลียวตามแนวแกนหมุนของโลกและเหนี่ยวนำให้เกิดกระแสไฟฟ้าปริมาณมหาศาลจนสามารถสร้างสนามแม่เหล็กโลกที่แผ่วงกว้างออกไปในอวกาศกลายเป็นเกราะป้องกันล่องหนที่คอยปะทะกับลมสุริยะและรังสีคอสมิกที่เป็นอันตรายจากอวกาศอย่างไรก็ตามสุดยอดเครื่องกำเนิดไฟฟ้าธรรมชาตินี้ไม่ได้ทำงานอย่างเสถียรเหมือนกับเครื่องจักรกลการเสียดสีและปฏิสัมพันธ์ระหว่างแก่นโลกชั้นในและชั้นนอกนั้นเต็มไปด้วยความโกลาหลส่งผลให้สนามแม่เหล็กโลกมีพฤติกรรมที่คาดเดาได้ยากทิศทางของเส้นแรงแม่เหล็กมีการบิดเบี้ยวและเคลื่อนตัวอยู่ตลอดเวลาและเมื่อความปั่นป่วนนี้สะสมตัวข้ามผ่านการเวลานับแสนหรือนับล้านปีมันจะเดินทางมาถึงจุดวิกฤตจนเกิดการพลิกสลับของสนามแม่เหล็กโลกซึ่งขั้วเหนือและขั้วใต้ทางแม่เหล็กจะทำการสลับตำแหน่งกันอย่างสมบูรณ์แบบโดยขั้วเหนือจะย้ายไปอยู่ทางซีกโลกใต้และขั้วใต้จะย้ายขึ้นมาอยู่ทางซีกโลกเหนือการพลิกกลับของสนามแม่เหล็กเป็นวัฏจักรที่เกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้งตลอดประวัติศาสตร์ 4,500 ล้านปีของโลกใบนี้บันทึกทางธรณีแม่เหล็กบรรพการระบุว่าขั้วแม่เหล็กโลกได้สลับขั้วมาแล้วถึง183ครั้งในช่วง83ล้านปีที่ผ่านมาและเกิดขึ้นอย่างน้อยหลายร้อยครั้งในรอบ160ล้านปีที่ผ่านมาซึ่งโดยเฉลี่ยแล้วจะเกิดขึ้นทุกๆประมาณ 300,000 ปีโดยการสลับขั้วครั้งล่าสุดได้เกิดขึ้นเมื่อราว 780,000 ปีก่อนการสลับขั้วอย่างสมบูรณ์ครั้งล่าสุดที่เกิดขึ้นเมื่อราวๆ 780,000 ปีก่อนนั้นเรียกว่าการสลับขั้วบรุนส์มัตสึยามะโดยเกิดขึ้นในยุคที่บรรพบุรุษของเราอย่างโฮโมเอเร็กตัสเพิ่งรู้จักการใช้ไฟนับตั้งแต่วันนั้นจบจนวินาทีนี้สนามแม่เหล็กโลกยังคงรักษาทิศทางเดิมมาโดยตลอดดังนั้นจึงหมายความว่าเรากำลังอยู่ในสภาวะทิ้งช่วงที่ยาวนานกว่าค่าเฉลี่ยปกติถึงกว่า2เท่าตัวแม้จะฟังดูเป็นเรื่องใหญ่แต่กลไกทางธรรมชาติที่สร้างสนามแม่เหล็กโลกนั้นมีความผันผวนเป็นอย่างมากปรากฏการณ์ที่สะท้อนถึงความปั่นป่วนของกลไก Geodynamo คือเหตุการณ์ Cretaceous Normal Superchrone ช่วงเวลายาวนานเป็นพิเศษในยุค Cretaceous ที่สนามแม่เหล็กโลกมีความเสถียรสูงมากและไม่มีการสลับขั้วแม่เหล็กเกิดขึ้นเลยยาวนานถึงประมาณ37ล้านปีอีกทั้งยังมีเหตุการณ์ลัสแชมป์ที่ขั้วแม่เหล็กโลกพลิกกลับด้านไปอยู่ได้เพียงแค่440ปีเท่านั้นแล้วก็พลิกกลับมาเป็นขั้วเดิมเหมือนเป็นการสลับขั้วชั่วคราวสั้นๆดังนั้นการทิ้งช่วงไปนานถึง 780,000 ปีจึงไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้สำหรับคำถามคาใจที่ว่าแล้วอะไรคือตัวการที่ทำให้การสลับขั้วของครั้งต่อไปเกิดการล่าช้า
สมมติฐานหลักในปัจจุบันชี้ไปที่ปฏิสัมพันธ์ระหว่างแก่นโลกชั้นนอกและเนื้อโลกส่วนล่างการไหลเวียนของความร้อนบริเวณรอยต่อนี้อาจจะทำตัวเป็นกำแพงขวางกั้นกระบวนการพลิกกลับของเส้นแรงแม่เหล็กทำให้ระบบพยายามจะสลับขั้วอยู่หลายระลอกแต่ก็ล้มเหลวกลายเป็นแค่ปรากฏการณ์ Magnetic Excursion หรือการแกว่งตัวชั่วคราวแล้วก็กลับไปทิศทางเดิมข้อมูลที่ได้จากกระบวนการ Geodynamo แสดงถึงการอ่อนแรงลงของสนามแม่เหล็กเป็นประจำแล้วในที่สุดมันก็จะดึงตัวเองกลับมาสู่สมดุลเดิมโดยไม่มีการสลับขั้วจริงอย่างไรก็ตามมีนักวิทยาศาสตร์บางคนอ้างว่ามีหลักฐานที่ชี้ว่าการสลับขั้วแม่เหล็กโลกกำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้โดยข้อมูลล่าสุดจากดาวเทียม SWARM ขององค์การอวกาศยุโรปรวมกับการวัดค่าบนพื้นโลกส่งสัญญาณเตือนภัยว่าในช่วง200 ปีที่ผ่านมาสนามแม่เหล็กโลกกำลังอ่อนกำลังลงอย่างผิดปกติโดยสูญเสียความเข้มข้นไปแล้วเกือบ 10% อีกทั้งยังพบการเคลื่อนที่อย่างบ้าคลั่งของขั้วแม่เหล็กแถวขั้วโลกเหนือจากที่ในอดีตเคยจะเคลื่อนที่วนเวียนอยู่ในแถบแคนาดาตอนเหนือด้วยความเร็วเพียง 10-15 กิโลเมตรต่อปีแต่ในทศวรรษที่ผ่านมาความเร็วนี้พุ่งทะยานไปถึง 50-60 กิโลเมตรต่อปีมุ่งหน้าจากแคนาดาข้ามมหาสมุทรอาร์กติกตรงไปยังไซบีเรียประเทศรัสเซียแต่สิ่งที่นักวิทยาศาสตร์จับตาดูอย่างใกล้ชิดที่สุดคือความผิดปกติบริเวณแอตแลนติกใต้บริเวณที่สนามแม่เหล็กโลกมีความเข้มข้นต่ำที่สุดเมื่อเทียบกับพื้นที่อื่นๆทั่วโลกโดยครอบคลุมพื้นที่ขนาดมหึมาของทวีปอเมริกาใต้และมหาสมุทรแอตแลนติกจุดอ่อนกำลังนี้เปิดโอกาสให้รังสีคอสมิกส่องทะลุลงมาสู่ผิวโลกได้มากกว่าปกติและที่สำคัญคือความผิดปกติบริเวณนี้กำลังขยายตัวอย่างรวดเร็วและทวีความรุนแรงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญดร.คริสฟินเลย์ผู้ที่ค้นพบและพิสูจน์สาเหตุที่ทำให้เกิดความผิดปกตินี้ได้สำเร็จเป็นคนแรกๆของโลกได้ระบุว่าความผิดปกติดังกล่าวเกิดจากความไม่สมมาตรภายในโครงสร้างโลกมันคือการไหลเวียนอันโกลาหลและพฤติกรรมไหลย้อนกลับของโลหะเหลวร้อนลึก 3,000 กิโลเมตรณบริเวณรอยต่อระหว่างแก่นโลกชั้นนอกและเนื้อโลกซึ่งทำลายเนื้อสนามแม่เหล็กหลักในบริเวณนั้นหลายคนอาจจะสงสัยว่านักวิทยาศาสตร์รู้ถึงวัฏจักรเมื่อหลายล้านปีก่อนได้อย่างไรทั้งที่มนุษยชาติเพิ่งรู้จักการใช้เข็มทิศเมื่อไม่กี่ร้อยปีมานี้เองคำตอบคือธรรมชาตินั้นได้ซ่อนเบาะแสสำคัญไว้อย่างแนบเนียนในก้อนหินศาสตร์ที่ก้าวเข้ามาไขรหัสลับนี้มีชื่อว่าธรณีแม่เหล็กบรรพการซึ่งเปรียบเสมือนการเปิดอ่านสมุดไดอารี่แม่เหล็กที่โลกบันทึกไว้ด้วยตัวเองในชั้นหินและตะกอนมาตั้งแต่ยุคกำเนิดดาวเคราะห์ศาสตร์นี้ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์สามารถย้อนเวลากลับไปดูความเคลื่อนไหวและความโกลาหลของกลไกกระบวนการ Geodynamo ตลอดช่วงหลายพันล้านปีที่ผ่านมาได้โดยพบกลไกสำคัญคือเมื่อแมกมาหรือลาวาปะทุขึ้นมาจากใต้เปลือกโลกไม่ว่าจะระเบิดจากภูเขาไฟบนบกหรือแทรกตัวตามรอยแยกกลางมหาสมุทรของเหลวร้อนจัดเหล่านี้จะอุดมไปด้วยแร่ธาตุที่มีคุณสมบัติทางแม่เหล็กโดยเฉพาะแร่แมกนีไทต์โดยขณะที่ลาวายังร้อนระอุอะตอมเหล็กในแร่จะวิ่งพล่านและชี้ไปตามทิศทางของสนามแม่เหล็กโลกในยุคนั้นแต่ทันทีที่ลาวาเกิดการเย็นตัวจนอุณหภูมิลดต่ำกว่าจุดวิกฤตที่เรียกว่าจุดคูรีหรือราวๆ580องศาเซลเซียสอะตอมของแร่แม่เหล็กจะถูกแช่แข็งถาวรล็อกทิศทางชี้ไปยังขั้วแม่เหล็กโลกณวินาทีนั้นกลายเป็นเข็มทิศดึกดำบรรพ์ที่ต่อให้เวลาจะผ่านไปเป็น100 ล้านปีหรือแผ่นดินจะเคลื่อนย้ายไปซีกโลกไหนทิศทางแม่เหล็กในหินก้อนนั้นก็จะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงการค้นพบเข็มทิศหินนี้ได้ทำให้วงการวิทยาศาสตร์สามารถเปิดโปงความจริงที่ว่าขั้วแม่เหล็กโลกเคยพลิกสลับขั้วมานับครั้งไม่ถ้วนในอดีตรวมถึงตรวจพบช่วงเวลาที่ขั้วแม่เหล็กนิ่งสนิทถึง40 ล้านปีปัจจุบันไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าการสลับขั้วของสนามแม่เหล็กโลกครั้งต่อไปจะเกิดขึ้นเมื่อใดแต่นักวิทยาศาสตร์รู้ว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนแต่ว่าจะกินเวลานานนับพันปีในช่วงเวลานี้สนามแม่เหล็กโลกที่มีเหนือใต้ชัดเจนจะพังทลายลงลดความเข้มข้นลงเหลือเพียง 10% ของระดับปัจจุบันและโครงสร้างสนามแม่เหล็กหลักจะแตกตัวออกเป็นขั้วย่อยๆคือมีขั้วเหนือและขั้วใต้กระจัดกระจายอยู่ทั่วทั้งโลกอาจมีขั้วเหนืออยู่3จุดและขั้วใต้อยู่2จุดบริเวณเส้นศูนย์สูตรสภาวะช่วงเปลี่ยนผ่านของการพลิกสลับขั้วที่กินเวลายาวนานนี้สนามแม่เหล็กโลกจะอ่อนลงแต่จะไม่ได้หายไปโดยสิ้นเชิงแ
แต่ในห้วงเวลานี้รังสีคอสมิกและอนุภาคพลังงานสูงจากดวงอาทิตย์จะทะลวงผ่านเข้าสู่ชั้นบรรยากาศชั้นบนในปริมาณมหาศาลจนทำลายล้างชั้นโอโซนทว่าจากบันทึกฟอสซิลของพืชและสัตว์ในช่วงที่เกิดการสลับขั้วแม่เหล็กโลกครั้งล่าสุดไม่แสดงการเปลี่ยนแปลงอะไรที่ผิดปกติแม้แต่หลักฐานจากตะกอนใต้ทะเลลึกก็พบว่าสภาพของธารน้ำแข็งในยุคนั้นก็ยังคงปกติดีดังนั้นหมายความว่าการสลับขั้วในอดีตไม่ได้นำมาซึ่งเหตุการณ์ภัยพิบัติระดับวันสิ้นโลกหรือการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่แต่สำหรับเผ่าพันธุ์โฮโมเซเปียนในศตวรรษที่ 21 อย่างเราทุกคนสิ่งที่ต้องเผชิญอาจคือหายนะแห่งยุคดิจิทัลหากมีพายุสุริยะลูกยักษ์พัดถล่มในช่วงที่โลกไร้เกราะป้องกันทุกสิ่งอย่างที่ขึ้นอยู่กับโครงข่ายไฟฟ้าและการสื่อสารผ่านดาวเทียมอาจล่มสลายนอกจากนี้สัตว์ที่ต้องอพยพโดยอาศัยการตรวจจับสนามแม่เหล็กโลกเช่นนกเต่าทะเลวาฬและแบคทีเรียบางชนิดจะสูญเสียทิศทางเนื่องจากสนามแม่เหล็กโลกในช่วงนั้นจะปั่นป่วนมีหลายขั้วและเปลี่ยนทิศทางไปมา